ค่ะเชิญทุกท่านน้อมกราบพระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกรังพุทโธเมนะโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกรังธัมโมเมนะโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกรัง สังคมมีนาถมขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์ประเชิญนะคะกราบพุทธมีนาถมกราบธรรมมีนาถมกราบสังคมมีนาถมนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะเจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนา วันนี้จะบรรยายเรื่อง รูป 28บรรดา รูปหรือสภาวธรรม ในที่ปรากฏ ในอภิธรรม เขาก็จะเริ่ม มีจิต เจตสิก รูปนิพพาน ธรรมะของพระพุทธเจ้า มีความเกี่ยวเนื่องกัน สอดคล้องกัน เช่นธรรมหมวดนี้ก็ไปสัมพันธ์กับหมวดโน้น แล้วก็มีแยกอธิบายออกไป มีหัวข้อใหญ่ มีหัวข้อย่อย สำหรับวันนี้จะบรรยายเรื่องรูปก็พูดถึงรูปแล้ว มี28ยังมีรูปอื่นอย่างนี้ ก็อันนั้นก็ไม่ใช่ที่นี้ การบรรยายก็จะต้องเจาะจงลงไป ว่ารูปในที่นี้หมายถึงรูป28ในบรรดารูปเนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าเราพูดโดยย่อรูปก็มีรูปเดียวแหละก็คือรูปขันธ์บรรดารูปทั้งหลายเนี่ย ก็มีรูปกับนาม รูปก็มีรูปเดียวคือรูปขันธ์แต่รูปขันธ์เนี่ย ก็อธิบายแยกออกไปอีก เป็นรูป28ในบรรดารูป28เนี่ย ก็ต้องบอกมีย่อปานกลางแล้วก็ละเอียด รูปย่อคือรูปหนึ่งคือรูปขันธ์รูปปานกลางก็คือรูปสี่ก็คือมหาภูตรูปสี่อธิบายละเอียดออกไปก็คือรูป28ในบรรดารูป28เนี่ยก็แบ่งเป็นมหาภูตรูป4แล้วก็อุปาทายรูป24แต่ว่าอุปาทายรูป24ก็เข้าไปอาศัยอยู่ในรูป4ความจริงก็คือรูป4นั่นเองรูป1รูป4รูป28อันนี้รูป1นี่ชัดเจนรูป4นี่ก็ชัดเจนแต่รูป28นี่ความจริงรูป28นี่ก็คือแบ่งเป็นม
หาภูตรูปสี่และอุปาทายรูป24อุปาทายรูป24ก็เข้าไปอาศัยรูปสี่ถ้าไม่มีรูปสี่อุปาทายรูปก็มีไม่ได้รูปเข้าไปอาศัยรูปสี่แต่ก็อธิบายให้ละเอียดออกไปอีกว่าที่ชื่อว่ารูปสีเนี่ยพูดโดยย่อๆก็คือดินน้ำไฟลมแต่บรรดารูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยก็มีธาตุสี่นี่แหละดินน้ำไฟลมแต่ก็ยังมีรูปที่เข้าไปอาศัยรูปสี่อีกก็เป็นอุปาทายรูปเข้าไปอาศัยก็แยกละเอียดออกไปก็จะอธิบายขยายความไปทีละบทอ้างอิงคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคที่2ว่าด้วยเรื่องสมาธินิเทศเขาก็จะอธิบายจริงๆก็เรื่องนี้ก็เป็นอธิบายส่วนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้อธิบายทั้งหมดแต่แค่ส่วนหนึ่งนี้ก็คงจะเพียงพอสำหรับการบรรยายในวันนี้ข้อความในวิสุทธิมรรคแท้จริงธาตุทั้งปวงได้ชื่อว่ารูปเพราะธาตุทั้งปวงนั้นไม่ล่วงรูปณลักษณะคือความทรุดโทรมธรรมรูปเนี่ยนะโดยลักษณะของรูปก็คือทรุดโทรมรูปณลักษณะเราจึงเรียกว่ารูปเพราะอาจว่าทรุดโทรมรูปเนี่ยทรุดโทรมจริงไหมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ลองพิจารณาตามดูว่ามันเปลี่ยนไปรูปอะไรก็แล้วแต่มันก็ทรุดโทรมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจึงได้ชื่อว่ารูปชื่อว่าเป็นมหาพูดมีคำว่า2คำนะมหาพูดกับรูปต่อกันเป็นมหาภูตรูปเอาว่ามหาพูดด้วยเหตุหลายอย่างในที่นี้เขาอธิบายคำว่ามหาพูดก่อนคำว่ามหาพูดเพราะมีปรากฏการณ์ใหญ่2เพราะเสมอด้วยมหาพูด3เพราะต้องบริหารใหญ่4เพราะมีวิการใหญ่5เพราะเป็นของใหญ่และเป็นของจริงเป็นของใหญ่ด้วยเป็นของจริงด้วยก็แยกออกไปอีกมหาแปลว่าใหญ่ภูตะแปลว่าจริงรูปใหญ่นอกจากถ้ามาติดกันมหาภูตรูปก็เป็น3ศัพท์มหาของใหญ่ภูตะของจริงแล้วก็รูปมีความทรุดโทรมโดยลักษณะของรูปมีความทรุดโทรมอธิบายข้อว่าเสมอด้วยมหาพูดข้อที่2
มหาภูตะสามัญญโต เสมอด้วยมหาพูดบทว่าเพราะเสมอด้วยมหาพูดมีพรรณนาว่าก็พูดคือธาตุทั้งหลายตัวเองไม่ได้เป็นสิ่งที่มีสีเขียวเลยแต่ก็แสดงอุปาทายรูปมีสีเป็นสีเขียวตัวเองไม่ได้เป็นสีเหลืองเลยแสดงอุปาทายรูปเป็นสีเหลืองตัวเองไม่ได้เป็นสีแดงแสดงอุปาทายรูปเป็นสีแดงตัวเองไม่ได้เป็นสีขาวแสดงอุปาทายรูปเป็นสีขาวได้เปรียบเสมือนคนเล่นกลแสดงกลทำน้ำอันไม่ใช่แก้วทำน้ำให้เป็นแก้วไม่ใช่แก้วแสดงให้มันเป็นแก้วแสดงทำก้อนดินไม่ใช่ทองให้เป็นทองทำน้ำให้เป็นแก้วทำดินให้เป็นทองอย่างนั้นนักมายากลเนี่ยเขาก็รู้นะถ้าเราดูคนเล่นกลเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงเขาก็แสดงกลให้เราเห็นว่าเป็นอะไรต่ออะไรทั้งที่คนเล่นกลก็รู้ว่ามันไม่ใช่คนดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่แต่ก็ยังดูชอบดูคนเล่นกลเหมือนกันน่ะมหาภูตรูปก็เหมือนกันมันก็เล่นกลตัวเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่แต่เราก็ยังเข้าใจแต่มันซับซ้อนกว่ามหาภูตรูปนี่มันทำเนียนกว่านักเล่นกลนักเล่นกลนี่เรารู้ว่ามันเป็นกลแต่มหาภูตรูปนี่เราไม่รู้เราเชื่ออืมเราเชื่อมหาภูตรูปว่ามันเป็นของจริงทั้งที่มันไม่ใช่ของจริงแต่เราเชื่อมหาภูตรูปแสดงว่ามหาภูตรูปมหาพูดเนี่ยมันเล่นกลได้แนบเนียนกว่าขนาดที่ว่าคนดูเนี่ยอย่างเราดูเนี่ยยังเชื่อเลยยังเชื่อว่าตัวตนของเราเนี่ยเป็นตัวตนเรายังเชื่อว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยเราเชื่อทั้งที่พระพุทธเจ้าก็สอนแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอนัตตามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสอนอยู่ทุกวันท่องอยู่ทุกวันอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนท่องทุกวันเพราะไม่ใช่ตัวตนแต่เราก็ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนอยู่นั่นแหละเพราะว่ามหาพูดมันเล่นกลให้เราดูแล้วเราก็เชื่อมหาพูดว่าเป็นตัวตนแต่คำว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนตามที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเรารู้เพียงแค่สุตตมยปัญญารู้เพียงแค่ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะท่องไว้อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่ความเข้าใจของเราก็ยังว่าเป็นตัวตนอยู่นั่นแหละอืมไม่ใช่แต่ก็ยังยึดอยู่นั่นแหละนี่แหละก็คือมาพูดแหละมันหลอกจนคนเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นอืมหลอกว่าเป็นผู้หญิงเราก็เชื่อว่าเป็นผู้หญิงหลอกว่าเป็นผู้ชายเราก็เชื่อว่าเป็นผู้ชายเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่ามันหลอกยังไงเราจะรู้สึกตัวไหมว่าเราโดนหลอกเนี่ยบางทีเราก็รู้นะว่าเขาหลอกแต่ก็ยังเชื่อ
รู้ว่ามหาพูดหลอก แต่ก็เชื่อ เป็นทำนองว่า รู้ว่าเขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอกเป็นสัจธรรมเลย นักเล่นกลอธิบายต่อไปว่า เหมือนคนเล่นกลนั้นตัวเองไม่ได้เป็นยักษ์ ไม่ได้เป็นนก ก็แสดงตัวเองว่าเป็นยักษ์เป็นนก เพราะฉะนั้นธาตุทั้งหลายเหล่านั้นธาตุสี่เนี่ยนะ ชื่อว่ามหาพูด เพราะเสมอด้วยคนปราดคือคนเล่นกล ในนี้หมายถึงว่า คนเล่นกล อีกอย่างหนึ่งพูดใหญ่มียักษ์เป็นต้นจับอธิบายว่ามหาพูดนี่เปรียบเสมือนยักษ์นะ ยักษ์มันเข้าสิงคน ที่อยู่แห่งพูดเหล่านั้นไม่พบ เวลาผีมันเข้าสิงเนี่ยนะคนเนี่ยคนที่ถูกเข้าสิงเนี่ยมันจะเห็นไหมว่า ผีมันเข้ามาทางไหน พูดถึงผีเข้าสิงเนี่ย ก็มีมาตั้งสมัยโบราณแล้วก็มีหลักฐานปรากฏ ว่าผีเข้าภิกษุนั้นภิกษุที่ถูกผีเข้าสิงเนี่ยทำอะไรไปไม่อาบัติ เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่ใช่ตัวเขา เพราะฉะนั้นผีเข้าสิงจึงมีปรากฏในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าภิกษุถูกผีเข้าสิงแต่ผีเข้าสิงเนี่ยคนที่ถูกสิงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผีมันเข้ามาทางไหนนะก็เลยไม่เห็นไม่พบเลยว่ามันเข้าบางยังไงภายในของกายนั้นภายนอกของเขาก็ไม่พบ และมันไม่ได้แอบอิงผู้นั้นก็หาไม่ได้ผีมันเข้าสิงคนใดเราก็ไม่เห็นว่ามันเข้ามาทางไหน แล้วก็มันไม่ได้เข้าสิงก็หาไม่ได้ ถ้ามันมาเข้าสิงแสดงว่ามันมาชั่วคราวนะมันไม่ได้อยู่ตลอด มันเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ออกไปแสดงว่ามันเข้าสิงเนี่ย ก็มันไม่ใช่ของจริงไงถ้าของจริงมันก็อยู่ได้นาน มันไม่ใช่ของจริงมันก็เลยอยู่ได้แค่แป๊บเดียวมหาพูดคือธาตุนั้นก็เช่นนั่นเหมือนกันต่อไปมหาพูดเสมอด้วยพูดใหญ่มียักษ์เป็นต้นเหตุว่า มีที่อยู่อันคิดไม่ได้มีที่อยู่อันคิดไม่ได้ หาไม่ได้ อีกประการหนึ่งพูดใหญ่ทั้งหลายกล่าวคือยักษินีปกปิดกำลังอธิบายที่เมื่อกี้บอกว่า ยักษินีเนี่ยมันหลอกเมื่อกี้มันหลอกนะ มันหลอกว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ว อันนี้ปกปิด นอกจากเชื่อแล้วว่าเป็นตัวตนแล้วก็ยังปกปิดอีก ปกปิดอะไร ปกปิดสภาวะที่เป็นพูดปกปิดความที่ตัวเองน่ากลัวเนี่ยเราน่ากลัวไหมมันน่ากลัวยังไงยักษ์นี่มันน่ากลัวนะแต่ว่ามหาพูดเรานี่ก็น่ากลัวแต่เราจะกลัวไหมเราจะกลัวมหาพูดไหมเราไม่กลัวจริงๆว่ามหาพูดเนี่ยมันเป็นของน่ากลัวแต่แล้วเรากลัวไหมล่ะเราก็ไม่กลัวเพราะอะไรจึงไม่กลัวล่ะเพราะว่ามันปกปิดไว้ไง
พูดมันปกปิดความน่ากลัวไว้ตั้งข้อสังเกตว่าเห็นชัดๆคนเป็นเราไม่กลัวแต่พอคนตายเรากลับกลัวเป็นอย่างนั้นไหมอย่างคนเป็นเนี่ยเพื่อนกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ยไม่กลัวแต่พอเขาเสียชีวิตปุ๊บกลัวขนาดเป็นสามีภรรยากันนะยังกลัวเลยเพราะอะไรยังกลัวล่ะเพราะว่ามหาพูดมันปล่อยแล้วมหาพูดมันต้องมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่เรียกว่ามหาพูดพอรูปนามขันธ์ห้าปุ๊บประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยมันก็มีมหาพูดมันก็ปกปิดความน่ากลัวเอาไว้แต่พอเขาเสียชีวิตปุ๊บธาตุลมเขาไม่มีแล้วพอธาตุลมไม่มีปุ๊บมหาพูดมันก็ไม่มีมันก็ไม่เป็นมหาพูดแล้วพอมันไม่เป็นมหาพูดเราก็เลยเห็นความจริงของมันว่าแท้ที่จริงแล้วรูปนามขันธ์ห้านี่มันน่ากลัวนะเพราะอะไรมันจึงน่ากลัวล่ะเพราะว่ามหาพูดมันเลิกปกปิดแล้วมันไม่ใช่มหาพูดแล้วเพราะว่าธาตุลมมันไม่มีแล้วพอไม่มีธาตุลมมันก็ไม่เป็นมหาพูดพอมันไม่เป็นมหาพูดเราก็เห็นความจริงว่ามันน่ากลัวรูปนามขันธ์ห้าของเรานี่มันน่ากลัวเพราะฉะนั้นเราจึงกลัวอืมกลัวคนที่เสียชีวิตไปแล้วอันนี้ส่วนมากนะบางคนอาจจะไม่กลัวก็ได้นะอย่างเช่นสัปเหร่ออย่างเงี้ยเขาก็ไม่กลัวเพราะว่าเขาเคยชินแล้วแต่ส่วนมากคนเราจะกลัวพอคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกลัวกลัวหรือไม่กลัวพิสูจน์กันสามีภรรยานอนอยู่ด้วยกันทุกคืนพอเสียชีวิตปุ๊บกล้านอนไหมกล้านอนด้วยกันไหมกล้านอนคู่กันไหมส่วนมากไม่กล้านะครับเพราะอะไรจึงไม่กล้าเพราะกลัวนั่นแหละเพราะว่ามหาพูดมันเลิกปกปิดแล้วมันเลยกลัวก็เลยเห็นความเป็นจริงว่าพยานกะภาวังจริงๆแล้วรูปนามขันธ์ห้าของคนเราเนี่ยมันเป็นของน่ากลัวนอกจากน่ากลัวแล้วยังลวงสัตว์สัตว์ทั้งหลายเนี่ยด้วยผิวพรรณสันฐานและการกรีดกรายที่น่าพอใจลวงให้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนแล้วนะแล้วก็ลวงอีกชั้นหนึ่งด้วยผิวพรรณเนี่ยจะผิวพรรณแบบไหนล่ะที่ขาวหรือดำบางคนชอบผิวขาวบางคนชอบผิวดำบางคนชอบผิวผสมสีดำแดงก็ถ้าชอบแบบไหนก็โดนอยู่ดีโดนหลอกอยู่ดีชอบผิวขาวก็โดนหลอกชอบผิวดำก็โดนหลอกชอบผิวดำแดงก็โดนหลอกชอบผิวแบบไหนก็โดนหลอกเหมือนกันจะมาท่าไหนก็โดนหลอกทั้งเพหลอกด้วยอะไรหลอกด้วยผิวพรรณสีผิวนอกจากหลอกด้วยสีผิวแล้ว
ยังหลอกด้วยสันฐานสันฐานรูปปั้งสูงใหญ่กำยำล่ำสันอืมถ้าเป็นสตรีก็บอบบางสะโอดสะองรูปพันสันฐานสมส่วนคนสมส่วนนี่ก็ เราก็ชอบสวยงามที่เราว่าสวยเนี่ยเพราะว่ารูปปั้งเขาสมส่วนถ้าไม่สมส่วนนี่ก็แสดงว่าหลอกหลอกไม่ได้ก็เปรียบเทียบกันระหว่างสวยกับไม่สวยถ้าสวยก็คือสมส่วนถ้าไม่สวยก็คือไม่สมส่วนก็มีทั้งสมส่วนและไม่สมส่วนชอบแบบไหนบางคนก็ชอบคนอ้วนบางคนก็ชอบคนผอมก็โดนหลอกอยู่ดีแหละชอบคนอ้วนก็โดนหลอกชอบคนผอมก็โดนหลอกทั้งเพเพราะว่ามันไม่ใช่อ้วนมันไม่ใช่ผอมจริงๆแล้วมันก็คือธาตุสี่ก็มหาพูดมันก็หลอกเราอีกหลอกด้วยสันฐานแล้วก็หลอกขั้นที่สามกรีดกรายน่าพอใจอ้าวเขาสวยแล้วเขายังรำสวยอีกด้วยบางคนเนี่ยก็ว่าสวยแล้วนะพอรำสวยก็ยิ่งหนักเลยโดนหลอกหนักเลยหนักเข้าไปอีกคราวนี้โงหัวไม่ขึ้นเลยนอกจากสวยแล้วยังรำสวยอีกด้วยนะและด้วยการกรีดกรายก็คือยกมือยกมือทำท่ายกมือขึ้นยกมือลงเคลื่อนไหวอวัยวะให้น่าพอใจก็คือแสดงศิลปะท่ารำนั่นเองรำเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็มีรำผู้ชายก็มีรำก็โดนหลอกอีกแล้วหลอกหลายชั้นเลยนี่มหาพูดถึงบอกว่ามหาพูดเนี่ยหลอกแนบเนียนกว่านักมายากลหลอกชนิดว่าคนดูเนี่ยเชื่อสนิทเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นหลอกเชื่อว่าเขารูปสวยเชื่อว่าเขารำสวยเชื่อว่าเขาเป็นผิวพรรณดีรูปงามอย่างนี้เป็นต้นแม้มหาพูดเหล่านี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันปกปิดลักษณะประจำของตนต่างโดยมีความเป็นตนเป็นของหยาบปกปิดสภาวะของตนว่าโดยแท้ที่จริงแล้วรูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันเป็นของหยาบแต่มหาพูดมันก็ปกปิดไว้ว่าไม่หยาบเราจะเห็นว่ามันหยาบไหมจริงๆแล้วมันหยาบแต่มหาพูดมันปกปิดไว้ไม่ให้เห็นว่ามันเป็นของหยาบนะครับลวงคนโง่ถ้าคนโง่เนี่ยถ้าเราเชื่อเนี่ยก็คือเราโดนลวงโดนหลอกแล้วคนโดนหลอกนี่ก็นะแสดงว่าไม่รู้จริงไงด้วยลวง
ด้วยผิวพรรณอันน่าพอใจ ด้วยสันฐานทรวดทรงอวัยวะน้อยใหญ่ อันน่าชอบใจ และด้วยการกรีดกายมือยกเท้ากรีดนิ้ว ยักคิ้วในร่างกายมีรูปหญิงรูปชายเป็นต้น นี่เรียกว่าลวงพูดมันลวง นี่มีบาลีอ้างอิงนะ หัตถะปาทะอังคุลิพามุกะวิเขเปนะด้วยการเคลื่อนไหวเนี่ยกวัดแกว่งวิเขเปนะเนี่ยก็กวัดแกว่งกวัดแกว่งอวัยวะคือมือเท้าแล้วก็อวัยวะนี่ก็คือองค์คือทั้งตัวเลยทั้งเรือนร่างเลยองค์เนี่ยก็คือทั้งตัวแหละเคลื่อนไหวทั้งตัวแล้วก็คิ้วพามุอังคุลินะอังคุลินี่นิ้วมืออังคุลินิ้วมือปาทะนี่มือหัตถะมือปาทะเท้าอังคุลินี่มือแล้วก็พระมุกะคิ้วมีบาลีรับรองพูดมันหลอกด้วยการกรีดกรายเอามากรีดกรายนี่ก็คือยกมือขึ้นมือลงเคลื่อนไหวไปมามือเท้ากรีดนิ้วแล้วก็ยักคิ้วเป็นต้นนะแสดงว่ามีอย่างอื่นอีกมียักคิ้วหลิวตายักคิ้วแล้วก็หลิวตายักคิ้วหลิวตาคนละอย่างนะนี่ก็บอกว่าเป็นต้นก็มีหลายอย่างหลอกหลายอย่างหลอกจนเชื่อเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็หลอกจนเชื่อแหละเชื่อมันตั้งแต่ต้นแล้วแค่เห็นก็เชื่อแล้วไม่ได้พิจารณาเลยแค่เห็นเขาลำสวยก็เชื่อแล้วว่าเขาเป็นตัวเป็นตนไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากละก็ปิดบังไม่ให้เห็นสภาวะของตนนะอัตโนสภาวังไม่เห็นสภาวะของตนไม่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยนี่มหาพูดมันหลอกสนิทเลยเพราะเหตุนั้นธาตุทั้งหลายนั้นจึงได้ชื่อว่ามหาพูดเหตุเสมอด้วยพูดใหญ่คือยักษินีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะเพราะความเป็นสิ่งลวงพูดในที่เนี้ยมันลวงเหมือนนักเล่นกลอันนี้แค่อันเดียวนะปกปิดอะไรลักษณะประจำของตนปกปิดความหยาบของตนความที่ตนหยาบโดยสภาพที่ตนเป็นของหยาบกักขลัตตังเป็นของหยาบแล้วก็ด้วยการกีดกายแล้วก็ปกปิดสภาวะของตนไม่ให้เห็นว่าตัวตนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนนะจริงๆแล้วมันเป็นอัตโนสภาวังดิสภาวะที่ไม่ใช่ตัวตนแต่มันปิดไว้ให้เห็นว่าเป็นตัวตนคนละเรื่องเลยตรงกันข้ามเลยความจริงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นแค่ธาตุสี่ประชุมกันแต่มหาพูดมันปิดไว้ว่าให้เห็นว่าเป็นตัวตนแล้วก็เชื่อด้วยนะเชื่อว่ามันเป็นตัวตนเชื่อมันตลอดเลย
ปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่ออยู่ ถ้าบอกว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าไม่ใช่ตัวตน เราก็เชื่อว่าไม่ใช่ตัวตน แต่ความคิดว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงสุตมยปัญญา เชื่อว่าไม่ใช่ตัวตน ความจริงแล้วเรายังยึดว่าเป็นตัวตน ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตน แต่เราก็ยึดว่ามันเป็นตัวตน เพราะว่ามหาพูดมันปิดไว้ มันหลอกว่าเป็นตัวตน เราก็เลยเชื่อมหาพูด นอกจากเชื่อแล้วเราก็ยังยึดมั่นทึกทักเอาว่ามันเป็นตัวตนอยู่นั่นแหละ เนี่ยถึงบอกว่า ความรู้ว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงสุตมยปัญญา ยังไม่เห็นโดยภาวนามยปัญญา ถ้าเห็นโดยภาวนามยปัญญาเนี่ยก็คือเห็นด้วยความจริง เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนจริงๆก็แยกธาตุออกไป ว่ามันไม่มีอะไรเลย สุดท้ายแล้วมันก็สูญไปสลายไปรูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันก็สลายไป แม้แต่กระดูกก็ไม่เหลือ คนเราเกิดตายมากี่หมื่นกี่พันกี่แสน นับไม่ถ้วนเลยสงไขยมหากาพย์เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดมาเบื้องต้นแล้วเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วก็บอกว่าวัฏฏะสงสารเนี่ย ก็คือตัวเราเนี่ย วนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเกิดมาเมื่อไหร่ นับไม่ได้ รู้ไม่ได้ แล้วมันจะไปดับเมื่อไหร่ มันจะสิ้นสุดนะมันจะเลิก เวียนเกิดเวียนตายเมื่อไหร่มันก็สิ้นสุดเมื่อนั้นแหละ แล้วเรารู้ไหมว่าเราจะเลิก เวียนเกิดเวียนตายเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้อีกมารู้เมื่อไหร่นั่นแหละ ถึงรู้ว่ามันหมดแล้ว มันไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายแล้ว มันก็จบกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้แล้วก็คือความไม่รู้นี่แหละ ก็คืออวิชชาเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าเราเนี่ย เวียนเกิดเวียนตายอยู่ แล้วเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดมันจะไม่ต้องเวียนเกิดไม่ต้องเวียนตาย ก็ต้องมีวิธี แต่วิธีนั้นก็มีอยู่ แต่เราก็ไม่ได้สนใจ ถ้าเราสนใจขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ปฏิบัติตามนั้นมันก็ถึง เขาก็บรรลุกันมาเยอะแยะมากมายแล้ว แต่เราก็ยังไม่สนใจอยู่ดี สนใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ทำไป ก็อยากจะหลุดพ้นเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็ยังพยายามอยู่ ก็ต้องพยายามต่อไป มันก็ไม่ใช่หลุดพ้นง่ายๆนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ มันก็ทำได้ หลุดพ้นมันก็ทำได้ แต่มันก็ไม่ง่าย แต่ว่ามันยากเหรอ มันก็ไม่ยากนะ ถ้ายากมันก็คงไม่มีใครทำได้สิมันก็คงทำได้นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องใช้ความเพียรพยายาม นอกจากมหาพูดคือมหาภูตรูปสี่แล้วเนี่ย ก็แยกออกไปอีก เรียกว่า อุปาทายรูป อุปาทายรูปนี่ก็แยกออกมาเป็นรูป24ในบรรดารูป28
ถ้านับรวมกันมหาภูตรูปสี่แล้วก็อุปาทายรูป24จึงนับเป็น28รูป28แต่ความจริงแล้วรูป24มันก็อยู่ในรูปสี่นั่นแหละแต่ถ้าพูดอย่างนั้นก็จะเป็นการเข้าใจยากก็เลยเรียกว่ารูป28เมื่อกี้บอกว่าแต่ต้นว่ามีโดยย่อโดยปานกลางและโดยละเอียดโดยย่อก็คือมีรูปเดียวคือรูปขันธ์โดยปานกลางก็คือมีสี่คือมีธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมแล้วก็โดยละเอียดก็คือรูป28จากสี่นี่ก็ขยายออกมาเป็นอีก24ที่อาศัยอยู่ในรูปสี่เรียกว่าอุปาทายรูปรูปที่เกิดสืบเนื่องมาจากมหาพูดอาการของภูตรูปก็เรียกว่ารูป24มีประกอบไปด้วยหมวดที่1ภาษาทรูป5ภาษาทรูป5ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็โคจรรูปโคจรวิสัยรูปอีก4โคจรรูปมีแค่4ภาษาทรูป5แล้วก็โคจรรูปเนี่ยในที่นี้เขานับ7 5 7ก็จะไปซ้ำกับมหาภูตรูปเขานับแค่4แต่ก็เป็นรูปหยาบอีกทั้งภาษาทรูป5และโคจรรูปโคจรรูปอันนี้เขานับ4นะถ้านับ5ก็ในโพธพะเนี่ยมันก็มีอีก3เพราะงั้น3ไปซ้ำก็เลยเขาเรียกว่ารูปหยาบมี12ก็คือ5กับ7เราจะนับวิธีนับนับนับ4ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยนับ4รูปเสียงกลิ่นรสนับ4แล้วก็โผฏฐัพพะนี่นับ1แต่ในที่นี้ก็จะไปซ้ำเขาก็เลยไม่นับเขาก็เลยนับแค่4อีก3เขาก็ตัดออกแต่ถ้าจะเรียกเต็มๆไม่ไปเอาธาตุ4มารวมนะเขาก็เรียก7เรียกว่าวิสัยรูปภาวรูป2ความเป็นหญิงความเป็นชายอาทายรูปมี1หัวใจชีวิตรูปมี1สภาวะที่รักษารูปให้เป็นอยู่อาหารรูปกาวะลิงกาอาหารที่กินเกิดเป็นโอชาปริเฉทรูปอากาศธาตุช่องว่างในร่างกายของคนเรามันก็มีช่องว่างนะมันมีอากาศถ้าไม่มีอากาศแล้วมันก็เลือดมันก็
คงจะไปไม่ได้นะอากาศนี่ก็คือลมมันมีช่องว่างเนี่ยถึงบอกว่ามันหยาบนะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นของหยาบหยาบยังไงอะเพราะมันมีอากาศอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแต่เราก็ไม่เห็นมันเราจะเห็นมันไหมว่าในร่างกายเรามีอากาศอยู่ไม่เห็นเพราะว่ามหาพูดมันปิดบังไว้อืมที่แท้แล้วมันมีอากาศอืมปริเฉทรูปอืมช่องว่างวิญญาติรูป2มีกายวิญญัติแล้วก็วจีวิญญัติเคลื่อนไหวกายให้รู้ความเคลื่อนไหววาจาให้รู้การเคลื่อนไหวกายเนี่ยไม่พูดอืมไม่พูดแต่ว่ากวักมือเรียกแสดงว่าก็รู้ว่าเข้าใจกวักมือเรียกไม่พูดแต่กวักมือเรียกแล้วก็รู้นะว่าหมายความว่าไงไม่พูดแต่สายหน้าสายหน้าครับปฏิเสธพยักหน้ายอมรับอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่ากายวิญญัติเคลื่อนไหวกายให้รู้ความหมายวจีวิญญัติเคลื่อนไหววาจาก็คือเปล่งวาจาเปล่งวาจานี่ก็จะรู้ได้มากกว่าภาษาพูดรู้ได้มากกว่าภาษากายอืมกายนี่อาจจะไม่รู้ว่าให้ทำอะไรต่อแค่รู้เบื้องต้นแต่วาจานี่ลึกซึ้งกว่าอย่างพระพุทธเจ้าเทศน์นี่ก็ต้องเปล่งวาจาเราก็ฟังเราก็เข้าใจถ้าผู้เทศน์ไม่ได้เปล่งวาจาแต่บอกภาษาใบ้ทำภาษามือทำภาษามือก็สำหรับคนที่หูหนวกเขาอาจจะรู้อยู่ก็อาจจะรู้ได้อืมแต่ว่าวจีวิญญัติเนี่ยรู้ได้ละเอียดกว่ากายวิญญัติแต่ก็ถึงว่าเป็นวิญญัติเหมือนกันก็จัดเป็น2วิการรูปวิการรูปนี่ก็มี3นับเป็น3 1ละหูตาความเบา2มุทุตาความอ่อนแล้วก็กัมมัญญตาความควรแก่การงานลักษณะรูป4ความเติบโตเข้าไปสั่งสมสันตติความสืบต่อชรตาทรุดโทรมแล้วก็อนิจจตาไม่เที่ยงอนิจจตาความสลายไปไม่ยั่งยืนนอกจากจะจัดแบบนี้แล้วก็ยังจัดอีกเป็นคู่อืมจัดเป็นคู่ๆในบรรดารูป28เนี่ยก็ตั้งต้นใหม่จัดเป็นคู่ๆนี่ในหนังสือพุทธธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือเจ้าคุณประยุทธ์ประยุตโตก็อธิบายว่าในบรรดารูป28เนี่ยก็นอกจากอธิบายมาแล้วก็ยังจับเป็นคู่ๆอีกเป็นคู่ๆได้คู่ที่1นิพพานรูป18รูปที่สำเร็จคือเกิดจากปัจจัยหรือสมุฏฐานได้แก่กรรมจิตอุตุอาหาร
กรรม จิต ตุ อาหาร สมมุติฐานสี่อันนี้ก็เรียกว่าสมมุติฐานสี่รูปที่สำเร็จคือเกิดจากปัจจัยคือสมมุติฐานสี่อันได้แก่สมมุติฐานในนี้มีสี่นะเพิ่มเข้ามาสมมุติฐานสี่ให้ชัดเจนว่าสมมุติฐานสี่นะมันได้แก่กรรม จิต อุตุ อาหารนิพพานรูปเนี่ยนิพพานรูปมี18ที่เหลือก็เป็นอนิพพานรูปก็เหลืออีก10อนิพพานรูป10ที่เหลือก็คือปเฉทรูป1วิญญาติรูป2วิการรูป3และลักขณะรูป4นี่คู่ที่1คู่ที่2อินทรีย์รูปก็มี8ภาษารูป5ภาวรูป2และชีวิตรูป1เป็น8ที่เหลือ20ก็เป็นอนินทรีย์รูปที่ไม่ใช่อินทรีย์คู่ที่3อุปาทินรูปที่ตัณหาและทิฏฐิยึดครองคือรูปซึ่งเกิดแต่กรรมที่เป็นอกุศลและโลกิยะกุศลได้แก่กรรมมัชรูป18แล้วก็เหลือก็ที่เหลือ10คือสัทธรูป1วิญญาติรูป2วิการรูป3ลักขณะรูป4คู่ที่3นี่ก็เป็น18กับอีก10แต่ก็อาจจะสัทธรูปนี้ก็จะต้องเป็นเขาก็แยกออกมาสำหรับคู่ที่3นี่ก็ซับซ้อนหน่อยไปดูคู่ที่4คู่ที่4นี่รูปหยาบโอลาริกรูปหยาบมี12ได้แก่ภาษาทรูป5วิสัยรูป7ก็รูปละเอียดที่เหลือก็เป็นรูปละเอียดก็คือสุขุมรูปละเอียด16รวมเป็นรูป28อันนี้นับ7นะวิสัยรูปนี่นับ7ต้องนับ7ถึงจะครบ28ก็คือรูปหยาบ12รูปละเอียด16รวมเป็น28แต่บรรดานี่28เนี่ยถ้าก็มีนับซ้ำกันอยู่แต่นี่เขาแยกออกมาว่าเป็นรูปหยาบ12รูปละเอียด16คู่ที่5สันติเกรูปง่ายรับรู้ง่ายก็คือประสาทรูป5และวิสัยรูป7รูปกลาย16ที่เหลือก็เป็นรูปไก่มีรูปใกล้ก็รูปไก่รูปใกล้12และรูปไกล16ก็เหมือนกันแบ่งเหมือนกันคู่ที่4กับคู่ที่5นี่แบ่งเหมือนกันแต่เรียกคนละอย่างอันนี้เรียกรูปหยาบ12รูปละเอียด16แต่คู่ที่5นี่เรียกว่ารูปใกล้12และรูปไกล16
ก็แบ่งมัน12 16 12 16แบ่งเหมือนกัน แต่ว่าเรียกคนละอย่าง นี่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็แบ่งให้เราเห็นโดยละเอียด นี่ที่รูป28เนี่ยก็แจกแจงว่ามันแบ่งหลายชั้น คู่ที่6รูปที่มีการกระทบให้เกิดการรับรู้12รูปที่ไม่มีการกระทบ16เหมือนกัน จัด12กับ16เหมือนกัน คู่ที่7สันนิทัศนรูป รูปที่มองเห็นได้ มี27ที่เหลือจากรูปที่มองเห็นได้ มี1วรรณรูป แล้วก็อันนี้ทัศนรูป รูปที่มองเห็นไม่ได้27อันนี้แบ่ง1กับ27รูปที่เห็นได้มี1รูปารมณ์ส่วนที่มองเห็นไม่ได้ด้วยตาก็27คู่ที่8วัตถุรูปปฐานรูป5หาไทยรูป1รูปที่เป็นที่ตั้งอาศัยของจิตและเจตสิกเรียกว่าวัตถุรูปวัตถุรูปอันไม่เป็นที่ตั้งอาศัยของจิตและเจตสิกทวารรูปที่เป็นทวารแล้วก็ทวารรูปที่ไม่ใช่ทวารคู่ที่10รูปภายในแล้วก็รูปภายนอกอัจฉติกะรูปภายในพาหิระรูปภายนอกคู่11รูปที่รับอารมณ์รูปโครูปที่รับอารมณ์คือรับรู้อารมณ์5นะครับรูปซึ่งรับอารมณ์ที่ไม่มาถึงตนโคจระโคจรักคาหิการูปแล้วก็โครูปที่รับอารมณ์ไม่ได้12รูปที่แยกกันไม่ได้เรียกว่าวินิพโภครูปที่แยกจากกันไม่ได้แล้วก็วินิโพครูปที่แยกออกจากกันได้ก็คงอธิบายมาได้แค่นี้รูป28ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังอธิบายขยายความเรื่องรูปแล้วก็คงจะพอเข้าใจได้บ้างว่าอะไรคืออะไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามาพูดมันหลอกเราจะเชื่อไปได้นานแค่ไหนถ้าเมื่อไรเราไม่เชื่อก็คือเห็นด้วยปัญญา
ปัญญา วิปัสสนาภาวนานะวิปัสสนาปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่า รูปนามขันธ์ห้ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ก็รู้ได้ด้วยภาวนามยปัญญา แต่ถึงแม้ว่าเราจะยึดมั่นถือมั่น จริง ๆ เรารู้นั่นแหละ แต่เรายังปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันยังละสังโยชน์ไม่ได้นะ แต่ก็ปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อหลุดพ้นต่อไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการบรรยายในเรื่องรูป28ในวันนี้ก็พอจะสมควรแก่เวลาก็ขอ